สวัสดีครับนี่สถานีอะไรครับสวัสดีครับนี่สถานีอะไรครับนี่สถานีอโศกค่ะ นี่สถานีอโศกค่ะ ผมเพิ่งมาถึงกรุงเทพครับผมเพิ่งมาถึงกรุงเทพครับอ๋อ ยินดีต้อนรับนะคะ อ๋อ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณครับผมอยากไปสยามครับขอบคุณครับผมอยากไปสยามครับได้ค่ะ ต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ได้ค่ะ ต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ผมไม่เคยใช้รถไฟฟ้าที่นี่เลยครับผมไม่เคยใช้รถไฟฟ้าที่นี่เลยครับไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดิฉันช่วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดิฉันช่วยนะคะ ต้องเริ่มยังไงครับต้องเริ่มยังไงครับซื้อตั๋วก่อน แล้วไปที่ชานชาลาค่ะ ซื้อตั๋วก่อน แล้วไปที่ชานชาลาค่ะ ไปสยามกี่บาทครับไปสยามกี่บาทครับฟรี10 บาทค่ะ ฟรี10 บาทค่ะ ใช้เงินสดได้ไหมครับใช้เงินสดได้ไหมครับได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่ครับ50 บาทนี่ครับ50 บาทนี่เงินทอน10 บาทค่ะ นี่เงินทอน10 บาทค่ะ ไปสยามไปทางไหนครับไปสยามไปทางไหนครับ ไปชันชาลาที่1ค่ะ ไปชันชาลาที่1ค่ะ ผมกลัวขึ้นผิดครับ ผมกลัวขึ้นผิดครับ ไม่ต้องห่วงค่ะ ดูป้ายสยามได้เลย ไม่ต้องห่วงค่ะ ดูป้ายสยามได้เลย เฮ้ยรอนานไหม เฮ้ยรอนานไหม นิดหน่อยเราจะไปสยามกัน นิดหน่อยเราจะไปสยามกัน ซื้อตั๋วแล้วหรือยัง ซื้อตั๋วแล้วหรือยัง ยังเลยไปซื้อกัน ยังเลยไปซื้อกัน ลองใช้เครื่องดีไหม ลองใช้เครื่องดีไหม โอเค ลองดู โอเค ลองดู เครื่องไม่รับเงิน เครื่องไม่รับเงิน อ้าวทำไงดี อ้าวทำไงดี ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ดีกว่า ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ดีกว่า รถไฟจะมาแล้วหรือยัง รถไฟจะมาแล้วหรือยัง ฉันไม่แน่ใจ ฉันไม่แน่ใจ อีกประมาณ3 นาทีค่ะ อีกประมาณ3 นาทีค่ะ เร็วหน่อยนะ เร็วหน่อยนะ ขอตั๋ว2 ใบไปสยามครับ ขอตั๋ว2 ใบไปสยามครับ 80 บาทค่ะ80 บาทค่ะ ฉันมีแบงค์พันนะ ฉันมีแบงค์พันนะ เขารับไหมนะ เขารับไหมนะ ได้ค่ะ แต่รอสักครู่นะคะ ได้ค่ะ แต่รอสักครู่นะคะ รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว ขึ้นเลยไหม ขึ้นเลยไหม เดี๋ยวก่อนค่ะ สายนั้นไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนค่ะ สายนั้นไม่ใช่ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ผมยังงงอยู่ครับ ผมยังงงอยู่ครับ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆดูนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆดูนะคะ ดูสีสายรถไฟนะคะ ดูสีสายรถไฟนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว ขบวนนี้ใช่ไหม
ขบวนนี้ใช่ไหม ใช่ นี่แหละ ใช่ นี่แหละ ใช่ค่ะ ขึ้นได้เลย ใช่ค่ะ ขึ้นได้เลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย แต่สะดวกนะ แต่สะดวกนะ ใช่ เร็วด้วย ใช่ เร็วด้วย อีกกี่สถานี อีกกี่สถานี อีก2 สถานี อีก2 สถานี ถึงสยามแล้วใช่ไหม ถึงสยามแล้วใช่ไหม ใช่ ถึงแล้ว ใช่ ถึงแล้ว คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย ที่นี่เป็นศูนย์กลางเลยนะ ที่นี่เป็นศูนย์กลางเลยนะ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหม ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหม ใช่ ตอนแรกผมกลัวมากเลย ใช่ ตอนแรกผมกลัวมากเลย ต่อไปคุณไปเองได้แล้วนะ ต่อไปคุณไปเองได้แล้วนะ ใช่เลย ขอบคุณมากนะ ใช่เลย ขอบคุณมากนะ